สวัสดีครับวันนี้ผม GM w a r m i l i o n จะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับการโรลเพลย์จากที่ผมได้ไปเรียนมาไม่ว่าจะเป็นในคอร์สนักแสดงเบื้องต้นคอร์สนักพากย์เบื้องต้นคอร์สนักเขียนเบื้องต้นรวมถึงจากประสบการณ์ส่วนตัวจากการเล่นและการศึกษา TRPG มาแต่โดยรวมๆแล้วสำหรับวันนี้อันเนื่องมาจากความรู้หลายอย่างนั้นคาบเกี่ยวกันดังนั้นผมจะกล่าวในแง่มุมของคอร์สนักแสดงมากเป็นพิเศษและจะพยายามกล่าวในแง่มุมของการโรลเพลย์เท่านั้นโดยคลิปนี้ผมแบ่งออกเป็นการโรลเพลย์คืออะไรจะโรลเพลย์ต้องรู้อะไรบ้างคำแนะนำในการโรลเพลย์ในฐานะผู้เล่นคำแนะนำในการโรลเพลย์ในฐานะ GM และสุดท้ายเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ผมจะให้เป็นโบนัสตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยโรลเพลย์ซึ่งเรามักจะเห็นเขาเขียนตัวย่อกันว่า RP โรลเพลย์ก็คือการสมมุติการที่เอาตัวเราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ต่างๆในฐานะบทบาทต่างๆหรือในฐานะตัวละครต่างๆดังนักแสดงในละครเวทีและภาพยนตร์หากทุกท่านสนใจใน TRPG องค์ความรู้เบื้องต้นโดยรวมเนี่ยผมได้ทำการสรุปไว้ให้ทุกท่านแล้วอยู่ในลิงก์นี้ทุกท่านสามารถเข้าไปรับชมรับฟังกันได้ตามแต่หัวข้อที่ทุกท่านสนใจหากจะบอกว่าการโรลเพลย์คือการแสดงและเราต้องเป็นนักแสดงถึงจะโรลเพลย์ได้นั่นเป็นความคิดที่ผิดหากทุกท่านคิดถึงชีวิตประจำวันจริงๆแล้วเรานั้นใช้การโรลเพลย์อยู่เสมอๆทุกท่านอาจจะนึกได้ว่าเมื่อทุกท่านอยู่กับครอบครัวเราคิดและแสดงออกอย่างหนึ่งอยู่ที่โรงเรียนหรือที่ทำงานเราเป็นอีกอย่างหนึ่งอยู่กับคนแปลกหน้าเราทำและตัดสินใจอีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันกับสถานการณ์ต่างๆเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการโรลเพลย์นั้นเป็นสกิลการสื่อสารอย่างหนึ่งที่เราใช้อยู่เสมอๆไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามดังนั้นจึงไม่ผิดที่จะบอกว่าการฝึกโรลเพลย์นั้นมีแต่ประโยชน์ที่เราจะได้รับกลับมาในชีวิตของเราก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องถัดไปผมจะเป็นต้องบอกเลยทุกท่านไว้ก่อนคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มีความยาวมากพอสมควรอันเนื่องมาจากหัวข้อที่ผมพูดนั้นเป็นเรื่องที่เห็นภาพได้ยากหากไม่มีการยกตัวอย่างดังนั้นผมจะอธิบายไปยกตัวอย่างไปถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยโรลเพลย์ต้องรู้อะไรบ้างอย่างแรกที่เราต้องรู้ก็คือธีมของเนื้อเรื่องหรือแคมเปญที่เราจะไปเล่นกันทำไมเราถึงต้องรู้ธีมมันสำคัญยังไงก่อนอื่นเลยผมคงต้องขอบอกทุกท่านถึง mindset หรือก็คือกรอบทัศนคติเกี่ยวกับการเล่น TRPG ให้ทุกท่านฟังกันซะก่อน TRPG เป็นสื่อชนิดหนึ่งที่ไม่ใช่แค่หนังที่เรามานั่งดูแต่คือนิยายที่ตัวเกมมาสเตอร์เป็นผู้เตรียมโครงเรื่องและมีตัวเพลเยอร์เป็นคนช่วยกันแต่งเพราะอย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นนิยายหรือเรื่องราวที่ดีไปไม่ได้เลยหากทุกท่านโรลเพลย์กันไปคนละทิศคนละทางดังนั้นถ้าบทหรือแคมเปญนั้นเป็นธีมไหนเนี่ยเราก็ควรที่จะโรลเพลย์ไปในทางนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยธีมไม่จำเป็นต้องเป็นคำแค่แบบว่าแฟนตาซีหรือฮอร์เรอร์ธีมยังสามารถเป็นประโยคได้อีกด้วยเช่นซอมบี้โลกแตกแบบ World War C หรือ Hard Low Fantasy โดยส่วนความหมายของคำว่า Hard Soft Low High ผมจะขอยกไปกล่าวในคลิป World Building นะครับเอาแหละเพื่อให้เราเข้าใจในเรื่องธีมกันมากขึ้นผมจะขอยกตัวอย่างจากวรรณกรรมอมตะก็แล้วกัน Romeo and Juliet สำหรับคนที่ไม่รู้ว่า Romeo and Juliet คืออะไร Romeo and Juliet เป็นความรักระหว่างชายหนุ่มและหญิงสาวที่มาจากตระกูลมาเฟียที่เป็นศัตรูกันตัวโรมิโอถูกสั่งให้ไปฆ่าอาของจูเลียสโรมิโอและจูเลียสเนี่ยได้เจอกันและตกหลุมรักกันสุดท้ายตัวจูเลียสต้องการหลุดพ้นจากครอบครัวมาเฟียของตัวเองจึงวางแผนวางยาพิษตัวเองแกล้งตายและขณะที่จูเลียสแกล้งตายอยู่นั่นเองโรมิโอก็ได้มาเจอเข้าและคิดว่าจูเลียสนั้นได้ตายไปแล้วจริงๆด้วยความเสียใจโรมิโอจะกินยาพิษฆ่าตัวตายข้างๆจูเลียสนั่นเองเมื่อจูเลียสตื่นขึ้นมาเห็นโรมิโอนอนตายอยู่ข้างๆด้วยความรักอันล้นปลีจึงได้กินยาพิษตายตามโรมิโอไปเอาละครับจากการวิเคราะห์เรื่องโรมิโอและจูเลียสคิดว่าธีมของผู้กำกับที่มอบให้กับนักแสดงคืออะไรสำหรับผมคิดว่าธีมก็คือความรักอยู่เหนือทุกสิ่งเมื่อทุกท่านได้ยินธีมนี้และเข้าไปดูหนังเรื่องนี้ทุกท่านคาดหวังว่าจะเห็นอะไรกันผมว่าทุกท่านก็พอเดาได้ฉากในหนังคงเต็มไปด้วยสีชมพูและดอกไม้กว่า 80% ของบทหนังคงจะเป็นการบทจีบกันอย่างหวานแหววของโรมิโอและจูเลียส
กลับกันแต่ภูมิกลับเอามาตีความใหม่เปลี่ยนธีมให้เป็นความรักนั้นไม่มีในโลกฉากก็คงจะเต็มไปด้วยเงาดำมืดฉากลอบสังหารและความรุนแรงบทก็คงจะส่งโรมิโอให้ไปหลอกจูเลียสเพื่อที่จะเข้าใกล้อาของจูเลียสและจูเลียสก็น่าจะได้รับคำสั่งมาให้เก็บโรมิโอโดยการวางยาให้เหมือนโรมิโอนั้นฆ่าตัวตายจากตัวอย่างที่กล่าวไปทุกท่านคงเห็นภาพแล้วนะฮะว่าตรีมนั้นมันสำคัญยังไงเราจะไม่ต้องกำหนดตรีมของเนื้อเรื่องและบอกทำข้อตกลงกับผู้เล่นในเซสชั่น0กันก่อนพอขนาดว่านักแสดงมืออาชีพที่ถูกจ้างมาเพื่อแสดงเรื่องนั้นๆเนี่ยยังต้องรู้ธีมก่อนเลยนับภาษาอะไรกับผู้เล่นดังนั้นเซสชั่น0จึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากเพื่อที่ว่าผู้เล่นจะได้เตรียมตัวว่าจะต้องโรลเพลย์ยังไงและเตรียมใจว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้างแนวไหนบ้างอย่างที่2ที่พวกคุณต้องรู้คือ objective ซึ่งแปลว่าเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ก่อนอื่นเลยผมอยากยกตัวอย่างอะไรง่ายๆให้พวกคุณดูก่อนคุณลองนึกภาพตามดูนะครับเหตุการณ์แรกคุณเห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังรอรถประจำทางรถประจำทางมาจอดถึงป้ายเขาก็เดินขึ้นรถประจำทางไปเหตุการณ์ที่2เห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังนั่งรอรถประจำทางอยู่เขาคิดถึงแฟนเก่าของเขาที่เพิ่งเลิกกันไปรถประจำทางได้ค่อยๆเข้ามาจอดที่ป้ายขณะที่เขาลุกขึ้นเขาก็ได้กวาดตามองออกไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังพยายามวิ่งมาขึ้นรถแต่เขาแค่ถอนหายใจและก็ขึ้นรถไปจากเหตุการณ์ทั้งสองที่กล่าวไปผมเชื่อเหลือเกินว่าหากเป็นการดูภาพยนตร์ทุกท่านคงคิดว่าเหตุการณ์แรกเอามาให้เรารับชมไปทำไมกันเทียบกับเหตุการณ์ที่2ต่อให้ทุกท่านไม่เห็นภาพทุกท่านก็คงจะพอนึกออกถึงอารมณ์ความรู้สึกหรือหน้าตาของผู้ชายในเหตุการณ์ที่2ได้สิ่งที่ผมพยายามจะกล่าวให้ทุกท่านฟังนั้นก็คือการโรลเพลย์ที่ดีไม่ใช่การที่เราดัดเสียงได้แต่เป็นการที่ objective ของตัวละครที่เราโรลเพลย์นั้นมันชัดเจนมากกว่าโดยปกตินั้นพวกเราเนี่ยจะแบ่ง objective ของตัวละครออกเป็น3ชั้นโดยชั้นแรกเนี่ยจะเป็นชั้นที่สำคัญและลึกที่สุดเราเรียกมันว่า super objective หรือเรียกง่ายๆว่าเป้าหมายชีวิตนั่นเองเราจะกำหนดเป้าหมายชีวิตให้ตัวละครยังไงผมแนะนำให้เราใช้คำกริยานำหน้าเสมอเช่นต้องการมีครอบครัวที่สมบูรณ์เป้าหมายชีวิตจะเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมของตัวละครว่าตัวละครจะตัดสินใจตอบคำถามหรือตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นๆยังไงอย่างไรก็ตามตัวละครนั้นสามารถเปลี่ยนเป้าหมายชีวิตได้หากแต่เหตุการณ์ที่ทำให้ตัวละครเนี่ยต้องเปลี่ยนเป้าหมายชีวิตนั้นจะต้องเป็นเรื่องที่ร้ายแรงหรือยิ่งใหญ่น่าจดจำมากๆเท่านั้นผมจะขอยกตัวอย่างเกี่ยวกับ Super Objective ท่านเห็นภาพก็แล้วกันนะครับนี่คือทอมก็นั้นถูกวาร์ปมาที่มิติฟอร์กอตเทเลียมสุดแฟนตาซีนี่หากแต่ทอมนั้นรู้ว่าน้องสาวของเขาโดนวาร์ปมากับเขาด้วยแต่เมื่อเขาได้สติลืมตาขึ้นมาน้องสาวของเขานั้นหายไปไหนก็ไม่รู้ดังนั้นทอมจึงตั้งเป้าหมายว่าผมจะต้องหาน้องสาวของผมให้เจอและผมจะต้องหาวิธีที่จะกลับบ้านกลับมิติเดิมของผมให้ได้เพราะฉะนั้นทอมจะรับเควสหรือทำอะไรก็ตามและมันไปขัดแข้งขัดขากับผู้ที่มีอำนาจอันจะทำให้การหาข้อมูลของเขาเนี่ยมันลำบากขึ้นทอมก็จะไม่ทำมันกลับกันหากเควสไหนแม้ไม่ต้องมีเงินรางวัลอะไรมากมายแต่ทอมก็พร้อมที่จะกระโดดเข้าใส่หากมันทำให้เขาเนี่ยได้ข้อมูลที่เขาต้องการเวลาได้ผ่านล่วงเลยไป2 ปีหลังจากที่ทอมได้ผจญภัยกับเพื่อนๆของเขาที่เขาพบเจอระหว่างทางมาเป็นระยะเวลาหนึ่งทอมได้พบกับประสบการณ์มากมายในชีวิตมิตรภาพและความรักในที่สุดทอมก็คิดได้ว่าสิ่งที่ข้าต้องการจริงๆการได้อยู่กับคนที่ข้ารักยังมีความสุขเขายังคงตามหาน้องสาวของเขายังคงตามหาวิธีกลับมิติเดิมหากแต่ทอมจะไม่ทนต่ออะไรก็ตามที่ส่งผลต่อคนที่เขารักไม่ว่าเขาจะไปขัดแข้งขัดขาใครบ้างก็ตามจากตัวอย่างเราอาจวิเคราะห์ได้ว่าซูเปอร์ออบเจกตีฟในตอนแรกของทอมนั่นก็คือต้องการหาน้องสาวของเขาให้เจอและต้องการหาวิธีกลับไปมิติเดิมของเขาซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ผิดใช่มันผิดเมื่อเรามองไปถึงเป้าหมายชีวิตของทอมเนี่ยเราต้องถามกลับไปนะครับว่าแล้วยังไงต่อเมื่อทำเสร็จแล้วทอมสามารถจบชีวิตอยู่อย่างนั้นได้ไปจนตายเลยหรือเปล่าหลังจากที่เจอน้องสาวของเขาแล้วเขาจะอยู่กับน้องสาวของเขาไปจนตายเลยไหมเจอทางกลับมิติเดิมแล้ว
กลับมิติเดิมไปแล้วจะยังไงต่อจริงๆแล้วพวกเราและแม้กระทั่งตัวทอมเองเนี่ยก็เข้าใจผิดเราเนี่ยต้องมองลงไปให้ลึกกว่านั้นทำไมทอมถึงต้องการหาตัวน้องสาวเราเข้าใจดีว่าทอมเนี่ยอยากหาทางกลับบ้านเพราะเขาหวาดกลัวต่อโลกใบนี้และไม่อยากตายซึ่งนั่นน่าจะเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักๆของทุกสิ่งมีชีวิตอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่ทอมต้องการหาตัวน้องสาวของเขาเพราะจริงๆแล้วสิ่งที่ทอมต้องการนั่นก็คือการมีชีวิตที่สมบูรณ์ดังนั้นเมื่อทอมพบคนรักเป้าหมายชีวิตของทอมนั้นไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแต่เขาแค่เข้าใจและเขาแค่ค้นพบมันเฉยๆชั้นต่อมาที่ผมจะกล่าวถึงก็คือ objective หรือก็คือเป้าหมายเราจะกำหนดเป้าหมายของตัวละครให้สอดคล้องกับแคมเปญที่เราเล่นเช่นทอมต้องการหาน้องสาวและนี่คือนายจ้างผู้นี้ข้ามีข้อมูลอยู่แต่ว่าหากเจ้าอยากได้มันไปแล้วก็เจ้าจำเป็นต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้กับข้าก่อนข้าอยากให้เจ้าลักลอบเข้าไปหาข้อมูลของสถานที่ตั้งใหญ่ของพวกค้ามนุษย์ก็ได้ข้าจะเข้าไปและเมื่อทอมได้ทำการลักลอบเข้าไปเขาก็ได้พบกับทาสถูกจับตัวอยู่ในสภาพน่าสงสารข้าจะทำเพื่อความดีเขาจึงตั้งใจที่จะช่วยปลดปล่อยทาสเหล่านี้ออตเกรตกูดดังนั้นจากตัวอย่างที่กล่าวไปทอมต้องการมีชีวิตที่สมบูรณ์ก็เลยมีเป้าหมายในการตามหาตัวน้องสาวเลยมีเป้าหมายในการทำภารกิจนี้คือไปทำอะไรก็ตามในสิ่งที่นายจ้างสั่งและเมื่อเขาเข้าไปเจอทาสที่มีสภาพดูน่าสงสารและมีเป้าหมายใหม่เพิ่มขึ้นมาในระหว่างภารกิจขั้นสุดท้ายคือแบ็กกราวด์หรือก็คือภูมิหลังนั่นเองแบ็กกราวด์คือสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องแต่เป็นตัวกำหนดลักษณะการพูดคุยน้ำเสียงและท่าทางของตัวละครอย่างทอมนั้นผมได้กำหนดให้เขาเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกทิ้งไว้หน้าสถานรับเลี้ยงเด็กพร้อมกับน้องสาวตั้งแต่ยังเล็กๆนั่นนอกจากจะสอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตของเขาแล้วยังทำให้ทอมในตอนแรกนั้นไม่มั่นใจในตัวเองและขาดสามัญสำนึกพื้นฐานในบางอย่างรวมถึงอาจจะขวางโลกอีกด้วยดังนั้นลักษณะการพูดของทอมเนี่ยจึงเป็นการพูดห้วนๆสั้นๆไม่มีหางเสียงการกระทำของเขาเนี่ยจะค่อนข้างระมัดระวังตัวและไม่สนใจเรื่องการทำผิดกฎหมายสักเท่าไหร่เอาละครับจบกันไปแล้วสำหรับการโรลเพลย์ต้องรู้อะไรบ้างต่อมาผมจะให้คำแนะนำสำหรับการโรลเพลย์ในฐานะเพลเยอร์สำหรับตัวเพลเยอร์นั้นอย่างที่ผมได้กล่าวไปว่าการโรลเพลย์ที่ดีไม่ใช่การเล่นเสียงแต่เป็นการที่เป้าหมายของตัวละครนั้นชัดเจนตัวผมในฐานะที่เป็น GM มาระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเมื่อผมได้เล่นกับตัวละครของเพลเยอร์มาสักพักเนี่ยผมจะสามารถรู้ได้ทันทีว่าตัวละครไหนเนี่ยมันกลวงหรือตัวละครไหนเนี่ยมันไม่กลวงตัวละครมันมีเป้าหมายชีวิตหรือเปล่าเป้าหมายในภารกิจนี้มันชัดเจนไหมผู้เล่นเข้าใจดรีมที่เราเล่นกันหรือเปล่าดังนั้นในฐานะผู้เล่นซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณได้มีความรู้และความเข้าใจแล้วว่าการโรลเพลย์เนี่ยต้องการอะไรและแต่ละอย่างนั้นมันส่งผลอย่างไรหน้าที่ของพวกคุณก็คือการไปสร้างสิ่งนั้นมาและเข้าใจในตัวละครของพวกคุณเองผมไม่อาจมีใครอื่นอีกที่จะมีอำนาจและความเข้าใจในตัวละครของคุณมากไปกว่าตัวคุณเองผมเข้าใจดีว่าบางทีคุณอาจจะแค่อยากมามีเวลาที่ดีร่วมกันหากจากการฝึกสกิลการโรลเพลย์และการโรลเพลย์ที่ดีบนโต๊ะนั้นไม่เคยส่งผลเสียต่อใครสุดท้ายนี้แม้แต่จะเป็นตัวผมเองคือต่อให้เตรียมทุกอย่างเพื่อการโรลเพลย์แล้วเนี่ยคุณก็ยังอาจจะโรลเพลย์ไม่ออกหรือคุณก็ยังอาจจะโรลเพลย์ได้ดีแค่บางบทบาทซึ่งนั่นเป็นเรื่องปกติผมจะขอยกคำพูดจากช่อง Critical Role อันเป็นช่องการแสดงโรลเพลย์ที่โด่งดังมีผู้เล่นและ GM เป็นนักแสดงและนักพากย์เสียงในชีวิตจริงพวกเขาได้คำแนะนำไว้ว่าอย่าไปคิดว่าพวกเราเป็นนักแสดงและคุณจะไม่มีวันทำอย่างที่พวกเราทำได้สิ่งเดียวที่พวกเรามีมากกว่าคุณนั่นคือเวลาและนั่นเองเป็นคำตอบหากคุณอยากจะโรลเพลย์เป็นตัวละครนี้ได้ดีคุณก็ต้องทุ่มเทเวลาสำหรับการสร้างการวิเคราะห์การฝึกฝนกับตัวละครนี้ของคุณอาจจะรู้สึกไม่ใช่เมื่อทำการโรลเพลย์เป็นตัวละครนี้แต่เมื่อคุณทุ่มเทเวลาให้กับตัวละครคุณจะค้นพบถึงด้านหนึ่งของตัวคุณที่เหมือนกับตัวละครนี้
หรืออาจจะค้นพบแนวคิดใหม่ๆที่จะนำมาใช้ได้กับชีวิตของคุณและเมื่อคุณเริ่มโรลเพลย์คุณจะสามารถดึงด้านนั้นๆในตัวคุณออกมาได้การโรลเพลย์คือการค้นหาตัวละครที่อยู่ในตัวของคุณเองและทำการดึงมันออกมาปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเท่านั้นคุณก็สามารถโรลเพลย์ได้อย่างเป็นธรรมชาติกลับกันในฐานะ GM เรานั้นควบคุมตัวละครมากมายหลากหลายเราไม่สามารถที่จะทุ่มเทเวลาให้กับการวิเคราะห์และสร้างตัวละครทุกตัวได้อยู่แล้วโรลเพลย์เป็นงานหลักของพวกเราก็จริงหากแต่ก็เป็นแค่ด้านใดด้านหนึ่งของงาน GM เท่านั้นดังนั้น GM จึงต้องมีเทคนิคมาช่วยสักหน่อยหนึ่งเทคนิคแรกที่ผมจะกล่าวถึงก็คือเทคนิคการเล่นเสียงนั่นเองหากตัวละครมายืนติดกันหลายๆตัวคงจะเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับผู้เล่นและ GM ที่จะแยกแยะว่าตอนนี้ตัวละครไหนกำลังพูดอยู่หากเสียงทุกตัวละครมันเหมือนกันลักษณะการพูดเหมือนกันเรียกตัวเองเหมือนกันเพราะฉะนั้นเทคนิคเสียงจึงค่อนข้างที่จะต้องมีไว้บ้างนะอย่างแรกจากประสบการณ์ของผมมักจะแบ่งเสียงออกเป็นตาราง9ช่องโดยแบ่งผู้หญิงและผู้ชายแยกกันแนวนอนของตารางเนี่ยผมจะกำหนดเป็นความเร็วในการพูดส่วนแนวตั้งเนี่ยผมจะกำหนดเป็นความแหลมของเสียงโดยหลักใหญ่แล้วเนี่ยคนทุกคนจะมีอคติความเชื่อพื้นฐานอยู่แล้วจากการโดนหล่อหลอมโดยสื่อต่างๆมากมายในชีวิตเช่นพูดด้วยความเร็วที่ช้าเสียงที่ทุ้มนุ่มลักษณะนิสัยที่คนทั่วไปจะคาดการสำหรับคนคนนี้ไว้ก็มักจะเป็นคนที่ใจเย็นรอบคอบหรือหากเราเล่นเสียงสักหน่อยมันก็จะกลายเป็นเสียงคนแก่กลับกันหากเราพูดด้วยความเร็วที่มันเร็วเสียงที่มันแหลมลักษณะนิสัยที่คนทั่วไปจะคาดการได้สำหรับคนคนนี้ก็คือเขาเป็นคนที่ใจร้อนและเจ้าลมตัว GM สามารถดึงบรรทัดฐานนี้มาใช้กับการโรลเพลย์ได้เลยเพื่อเป็นการประหยัดเวลาและเป็นการส่งสารถึงเพลเยอร์ได้อย่างชัดเจนต่อมาคือเทคนิคการเล่นคำหรือที่เราเรียกกันว่าเคิร์กนั่นเองแปลเป็นไทยก็คือคำติดปากหากเราทำการใส่พวกอาการพูดติดอ่างหรือขึ้นต้นประโยคด้วยชื่อตัวเองเช่นอามินาคิดว่าเราน่าจะไปทางนี้นะหรือติดนิสัยชอบที่จะแบบไม่รู้สินะครับข้าคิดว่าเมื่อมีสิ่งพวกนี้อยู่ในประโยคเนี่ยเพลเยอร์จะสามารถรับรู้ได้ทันทีว่าตัวละครไหนเป็นตัวที่พูดอยู่หลักการสร้างรวมถึงเทคนิคต่างๆสำหรับการสร้างความเด่นชัดในตัว NPC หรือ Non Player Character เนี่ยและมันเนี่ยคาบเกี่ยวกับการโรลเพลย์เนี่ยจริงๆแล้วยังมีอีกมากมายหลากหลายแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมขอเน้นจำกัดไปที่การโรลเพลย์ไว้ก่อนนะครับหากทุกท่านสนใจเพิ่มเติมเนี่ยท่านสามารถกดติดตามและรอสำหรับคลิป How to GM ได้ในคลิปต่อไปของผมนะครับสุดท้ายจะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ผมจะบอกกล่าวแก่ทุกท่านนั่นก็คือ Subtext หรือความหมายที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในประโยคเมื่อเราได้ยินประโยคหนึ่งไม่ได้หมายความว่ามันจะมีแค่ความหมายโดยตรงของมันจริงๆแล้วมันยังมีความหมายอย่างอื่นซ่อนอยู่และพวกเรานั้นใช้ Subtext กันอย่างเป็นธรรมชาติและใช้กันตลอดเวลาผมจะขอยกตัวอย่างประโยคนึงเพื่อความกระจ่างแจ้งประโยคนั้นก็คือกินข้าวหรือยังหากคุณแม่ของคุณเป็นคนกล่าวซับเทคที่ซ่อนอยู่ในประโยคก็คือฉันเป็นห่วงคุณโดยคุณแม่ของคุณอาจจะไปทำอาหารให้คุณกินหลังจากนั้นแต่หากเพื่อนคุณเป็นคนกล่าวประโยคเดียวกันซับเทคที่ซ่อนอยู่ในประโยคก็คือฉันอยากที่จะสนิทด้วยโดยที่เพื่อนของคุณเนี่ยจะชวนคุณไปใช้เวลากินข้าวด้วยกันหลังจากนั้นจากที่เห็นนะหากเราอยากที่จะคิดบทพูดให้เป็นธรรมชาติเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้และเข้าใจถึงซับเทคนี้ตัวซับเทคจริงๆแล้วเนี่ยยังสามารถสื่อออกมาได้จากหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ใช่คำพูดไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงหรือท่าทางก็ตามโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยหากเราต้องการที่จะสื่อถึงบางสิ่งบางอย่างให้กับคนอื่นรู้เราจะไม่สื่อถึงมันตรงๆหากคุณต้องการที่จะสื่อออกมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณเนี่ยรักแมวสิ่งที่คุณพูดไม่ใช่การเดินไปบอกเพื่อนของคุณว่าคุณรักแมวสิ่งนั้นมันไม่เป็นธรรมชาติโดยปกติแล้วคนทั่วไปหากเขาอยากจะบอกว่าเขารักแมวเขาจะทำการพูดเกี่ยวกับเรื่องของแมวเช่นเขาจะบอกเพื่อนของเขาว่านี่แกดูสิเนี่ยฉันอัดคลิปวิดีโอมาเมื่อเช้าเนี่ย
แมวของฉันมันทำท่าน่ารักด้วยล่ะแกดูสิเขาจะไม่พูดตรงๆว่าเขารักแมวแต่เขาจะพูดถึงหัวข้อเกี่ยวกับแมวและแสดงออกไม่ว่าจะเป็นกิริยาท่าทางหรือน้ำเสียงให้กับคนอื่นๆฟังเช่นเดียวกันในการเล่น TRPG ของพวกเราหาก GM ต้องการที่จะส่งต่อข้อมูลบางอย่างให้กับเหล่าเพลเยอร์ GM จะไม่ต้องใช้เทคนิคซับเทคพวกนี้เพื่อที่จะส่งต่อข้อมูลพวกนี้ให้กับเพลเยอร์อย่างเป็นธรรมชาตินั่นเองจบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก่อนจะจบกันผมขอสรุปแบบเร็วๆในทุกๆเรื่องให้ทุกท่านฟังอีกครั้งหนึ่งอย่างที่1การโรลเพลย์เป็นสกิลการสื่อสารที่เราใช้กันอยู่ทุกวันอย่างที่2สิ่งแรกที่ต้องรู้สำหรับการโรลเพลย์นั่นคือดรีมอย่างที่3สิ่งที่ทำให้การโรลเพลย์มันชัดเจนคือเป้าหมายชีวิตเป้าหมายและภูมิหลัง4หากผู้เล่นอยากโรลเพลย์ให้ดีต้องใช้เวลาในการศึกษาตัวละครยิ่งใช้เวลามากเท่าไหร่ก็ยิ่งโรลเพลย์ได้ดีมากขึ้นเท่านั้นอย่างที่5 GM ให้ใช้เทคนิคเสียงตามบรรทัดฐานสากลและใช้เคิร์กช่วยเมื่อจำเป็นสำหรับวันนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์กันไปบ้างไม่มากก็น้อยก็ตามฝากทุกท่านกดไลค์คอมเมนต์และติดตามกับผมช่อง 1-2T GM Vermilion ความรู้ใหม่ๆความสนุกในทุกแง่มุมของ TRPG สำหรับวันนี้สวัสดีครับ